สวัสดีครับเคยนั่งอยู่ดีๆแล้วมีข้อความแปลกๆส่งเข้ามาในมือถือไหมครับส่วนใหญ่เราคงกดลบทิ้งไปเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะมาลองทำอะไรที่มันสวนทางกันดูบ้างเราจะหยิบเอาข้อความสั้นๆที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเนี่ยแหละครับมาค่อยๆถอดรหัสกันดูว่ามันซ่อนชั้นเชิงการโน้มน้าวใจที่ทรงพลังเอาไว้ยังไงอ่ะและนี่ก็คือข้อความที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอข้อความทำนองนี้แล้วก็ปัดทิ้งไปอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเราลองหยุดดูมันสักแป๊บหนึ่งนะจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดนะครับและนี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเราในวันนี้ข้อความสั้นๆแค่นี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่ออะไรกันแน่เราจะไม่ได้มองแค่ผิวเผินนะครับแต่จะวิเคราะห์กันให้ลึกไปเลยว่าข้อความนี้จริงๆแล้วมันคือตัวอย่างชั้นครูของการใช้ภาษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไงเอาล่ะครับได้เวลาสวมบทเป็นนักสืบทางภาษากันแล้วขั้นแรกเลยนะเราต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนอย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นแค่ข้อความขยะแต่ให้มองว่ามันคือชิ้นงานที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างจงใจและมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากไปกันที่หลักฐานชิ้นแรกเลยดีกว่าครับรู้ไหมครับว่าแค่ชื่อของผู้ส่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เขาแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยชื่อที่ส่งมาก็คือ AOBROIBKK คำถามคือแค่ชื่อเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างโดยที่เราจะยังไม่ไปเสิร์ชหาข้อมูลอะไรจากข้างนอกเลยนะดูจากตัวอักษรเพียวๆเนี่ยแหละครับพอลองแยกส่วนออกมาดูนะครับมันน่าสนใจมากเลยนะ AOB เนี่ยอาจจะมาจากชื่อเล่นคนไทยที่คุ้นหูหรืออาจจะพ้องเสียงกับคำว่าอร่อยก็ได้ส่วน BKK อันนี้ชัดเลยครับกรุงเทพพอเอามารวมกันปุ๊บมันเลยสร้างความรู้สึกที่แบบคุ้นเคยเหมือนเป็นคนแถวนี้ส่งมาเป็นอะไรที่ดูปกติธรรมดามากๆเลยคือมันทำงานกับจิตใต้สำนึกเราโดยตรงเลยครับเพื่อให้เรารู้สึกไว้วางใจมากขึ้นนั่นเองเอาละครับทีนี้เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการวิเคราะห์ครั้งนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือการชำแหละประโยคเด็ดของเขาเพื่อดูว่ามันมีตัวกระตุ้นทางจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่บ้างในแต่ละคำประโยคนี้เลยครับคือเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนข้อความทั้งหมดเลยเรามาดูกันทีละส่วนเลยดีกว่าว่ามันทำงานยังไงเชื่อไหมครับว่าประโยคสั้นๆแค่ประโยคเดียวเนี่ยมันซ่อนกลยุทธ์โน้มน้าวใจไว้ถึง4สเต็ปด้วยกันเลยนะซึ่งแต่ละสเต็ปถูกคิดมาอย่างดีเลยครับเพื่อทำลายความลังเลในใจเราแล้วก็ผลักให้เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างทันทีเริ่มที่สเต็ปแรกเลยครับคือคำท้าคำว่าท้าเลยเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำเชิญชวนธรรมดานะครับแต่มันคือการกระตุกต่อมอีโก้ของเราโดยตรงเลยเปลี่ยนจากโฆษณาที่น่ารำคาญให้กลายเป็นเรื่องท้าทายส่วนตัวขึ้นมาทันทีขั้นที่2คือการสร้างความรู้สึกเร่งด่วนครับการใส่คำว่าสิ้นเดือนนี้เข้าไปมันเหมือนกับการนับถอยหลังเลยนะมันบีบให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องรีบตัดสินใจแล้วนะไม่มีเวลาให้คิดเยอะต่อมาคือการยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธครับด้วยคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่คำว่าปล่อยแตกเนี่ยโอ้โหมันไปจี้จุดความต้องการลึกๆของคนเลยนะคือความฝันที่จะได้รางวัลใหญ่ๆที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยครับและหมัดเด็ดสุดท้ายของประโยคนี้ก็คือการสร้างหลักประกันให้เรารู้สึกปลอดภัยครับการันตีมาเลยว่าเล่นยังไงก็เข้าคือเขากำลังจะบอกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะมาลองสิไม่มีอะไรจะเสียซึ่งมันช่วยกำจัดความกลัวในใจเราออกไปได้เยอะเลยครับโอเคพอปลุกเร้าอารมณ์เรามาสักขนาดนี้แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของข้อความแล้วครับส่วนที่จะเปลี่ยนจากแค่ความสนใจให้กลายเป็นการลงมือทำจริงๆและสิ่งนั้นก็คือ URL ที่แนบมานี่แหละครับสังเกตดูนะมาสั้นๆง่ายๆตรงไปตรงมาและนี่แหละครับคือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในเกมนี้หน้าที่ของ URL นี้มันชัดเจนมากครับคือมันเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนเลยคือเขาปูทางมาทั้งหมดเพื่อสร้างแรงผลักดันในใจเราใช่ไหมครับไอ้เจ้า URL นี้แหละคือทางลงที่ทำให้แรงผลักดันทั้งหมดนั้นไม่เสียเปล่าเอาละมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเราจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราค่อยๆแกะรอยกันมันเนี่ยมาประกอบร่างกลับเข้าไปเหมือนเดิมเพื่อให้เห็นภาพรวมว่าข้อความนี้มันทรงพลังขนาดไหนทีนี้พอลองกลับมาอ่านข้อความนี้เต็มๆอีกครั้งหนึ่งสิครับความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้เราไม่ได้เห็นแค่ตัวอักษรไม่กี่ตัวแล้วแต่เราเห็นถึงน้ำหนักของการโน้มน้าวใจที่ซ่อนอยู่ในทุกๆพยางค์เลยดูสิครับมันชัดเจนมากเลยนะว่าทุกส่วนของข้อความนี้มันมีหน้าที่ของมันตั้งแต่ชื่อคนส่งที่สร้างความคุ้นเคยไปจนถึงลิงก์สุดท้ายที่ชี้เป้าให้เรากดทุกอย่างถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อเป้าหมายทางจิตวิทยาครับเพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่แค่สแปมที่เราควรกดลบทิ้งไปเฉยๆนะครับแต่มันคือตัวอย่างของการออกแบบการสื่อสารที่เฉียบคมและมีประสิทธิภาพสูงมากในคำพูดเพียงไม่กี่คำสุดท้ายแล้วการที่เรามานั่งถอดรหัสข้อความนี้กัน
มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่าแค่คำพูดไม่กี่คำที่ถูกเลือกมาอย่างดีเนี่ยมันมีพลังชี้นำการตัดสินใจของเราในชีวิตประจำวันได้มากขนาดไหนกันนะ